Let's have a baby, man, so that we can have weapons. Let's go. Bye guys. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราสองคน ทำอะไร Today what we're doing วันนี้เราจะมาบอกไม่ใช่บอกสิเราจะมาพูดละกันถึง 10 interesting facts about Bulgaria Bulgarian ใช่ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเว This is the first like blah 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 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยละกัน ข้อแรกก็คือบัลแกเรียเป็นประเทศที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปแล้วไม่ใช่แค่นั้นทุกคนมีเมืองหนึ่งที่ชื่อว่า Plovdiv ขึ้นให้ดูเราไปมาแล้วติ๊งใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะคะเป็นเมืองที่น่าสนใจมากแล้วไม่ใช่แค่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปทุกคนเมืองนี้เป็นเมืองที่เก่าแก่เป็นอันดับ 5 ของโลก สวยมากอันดับที่ 2 อันนี้น่าสนใจมากคือ body language ของ yes and no อาจจะดูง่ายอาจจะดูแบบมันจะมีอะไรที่น่าสับสนปกติเรา say yes say ยังไง yes no no แต่ที่นี่ไม่เว้ยทุกคนที่นี่คือ the opposite how to say yes Da how to say no นี่ ทุกคนคือมันเป็นแบบตรงกันข้ามแล้วเราจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตเราไปคนเดียวตอนนั้นแดนนี่รออยู่ในรถอะไรเงี้ยเราจะไปซื้อแค่อย่างเดียวก็เลยแบบไม่เป็นไรเดี๋ยววิ่งไปแป๊บเดียวอะไรเงี้ยก็ไปซื้อไปหยิบของจะมาจ่ายตังค์คือเหมือนในซูเปอร์เขาจะมีแพทเทิร์นที่ถามว่าแบบเอาถุงไหมอะไรเงี้ย What is the pattern of the lady who in the supermarket will ask you Искате ли турбичка ก็คือถามว่าแบบจะเอาถุงไหมคะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ซื้อแค่อย่างเดียวเราก็ไม่ต้องเอาถุงใช่ปะแล้วก็เลยบอกเขาไปว่า no เขาเข้าใจคำว่า no ของเรานะแต่คือ body language ของเราอะคือ yes ในภาษาบ้านเขาถูกปะแล้วบอกว่า no แต่คือเขาเข้าใจแบบนี้แล้วเขาก็มองหน้าเราก็แบบเราก็เลยเพิ่ม body language เข้าไปว่า no ไม่เอาค่ะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบสับสนนิดนึงแต่ก็น่ารักดีอะไรเงี้ยแล้วก็มีอีกอันนึง how is no in Bulgarian นะ Ne and what does it mean in Greek Da คือคำว่า ne ใน Bulgarian อะคือมันแปลว่า no ถูกไหมแต่คำว่า ne ในกรีกอะในภาษากรีกอะมันแปลว่า yes แล้ว2ประเทศนี้อยู่ใกล้กันด้วยนะถ้าใครได้ไปเที่ยว2ประเทศนี้ก็ต้องแบบดึงสตินิดนึงนะเพราะว่ามันแบบค่อนข้างจะสับสนมากจริงๆข้อ 3 ข้อ 3 number 3 ก็คือเป็นเรื่องของชื่อกับนามสกุลคือชื่อของคนที่เนี่ยจะซ้ำกันเยอะมากเพราะอะไรเพราะว่าที่เนี่ยมี name day name day ก็คือแบบas important as birthday เลยถูกไหไหม How do you say it? Even more important even By more. the tradition it's more important than our birthdays So for example the children เด็กที่เกิดวันที่6พฤษภา most likely พ่อแม่ก็จะตั้งชื่อเด็กคนนี้ถ้าเป็นผู้ชายก็จะแบบ Georgie What if the girl Gergana Gergana ก็คือ 6 of May ใช่ไหมนั่นแหละก็คือคนที่เกิดในวันนั้นๆที่เป็นตรงกับวัน name day อะเด็กส่วนใหญ่ก็จะชื่อตาม name day วันนั้นๆนึกออกปะทุกคนมันก็เลยเป็นเหตุให้ว่าคนที่เนี่ยชื่อซ้ำกันเยอะมาก Danayo อย่างเงี้ย probably got around 10,000 Danayo in this country The best one is here อ๋อ No that's too cringy นั่นแหละแล้วก็ last name ทุกคนคือ last name ของผู้หญิงนามสกุลกับชื่อกลางของผู้หญิงที่เนี่ยจะต้องเติมตัว A ลงไปตรงท้ายบอกก่อนว่าชื่อกลางของคนที่เนี่ยจะมาจากชื่อพ่อซึ่งพ่อแดนนี่ชื่อว่าอีวานแดนนี่ชื่อกลางก็เลยอีวานอฟซึ่งถ้าเป็นน้องสาวของแดนนี่อ่ะก็จะเป็นอีวานอวาแล้วถ้าเป็น last name ของแดนนี่ก็คือจาเลฟปกติแต่ถ้าเป็นน้องสาวหรือเป็นแม่ของแดนนี่ก็จะเป็นจาเลวานึกออกไหมมันก็เลยแบบต้องเติมตัว A เข้าไปนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันที่แบบเราไม่เคยรู้มาก่อนโอเคข้อต่อไป number 4 Number C Alright so this is one of our biggest prides In the 9th century, the two Bulgarian brothers Kirill and Metodi created the Cyrillic alphabet, which is used still today in countries like Russia, Serbia, Bulgaria definitely, and in many other Slavic languages. It's also the third official alphabet in Europe. Wow. ก็คือมีรากฐานมาจากอันเดียวกันเนาะก็ข้อต่อไป number 5 Number 5คอมพิวเตอร์ทุกคนคอมที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้คนค้นพบคอมคนแรกก็คือคนบัลแกเรียในปี 1937 ทุกคน What is his name นะ John Atanasov small ไม่ใช่ smaller slowly John Atanasov
คือเขาเป็นคนบัลแกเรีย but he wasn't live in Bulgaria ใช่ไหม ช่วงสาระน่ารู้ จอห์น วินเซนต์ อาตานาซอฟ เกิดเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2446 ที่เมืองฮามิลตัน รัฐนิวยอร์ก เขาเกิดและโตที่สหรัฐอเมริกา แต่พ่อของเขาเป็นชาวบัลแกเรีย จึงทำให้เขามีสายเลือดของบัลแกเรียนั่นเอง จอห์นเป็นนักฟิสิกส์และนักประดิษฐ์ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องคอมพิวเตอร์ดิจิตอลอิเล็กทรอนิกส์เครื่องแรกคือเครื่อง ABC เขาเป็นผู้บุกเบิกยุคคอมพิวเตอร์ให้กับคนรุ่นหลังได้พัฒนาต่อยอดมาจนกลายเป็นคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนั่นเอง ข้อ 6 number 6 Number 6. you're so proud of this one Yes, I really wanted to put it in these 10 interesting facts. It's about one Bulgarian, Dankov. We see him as the greatest fighter, wrestler in the world because it's believed that he had more than 1,500 fights, from which just 73 he lost. Yeah, so it's 72 ไม่ใช่เหรอ 72 or 73. ก็ you're right 72 Okay, good. Yeah, so it's pretty impressive record. I don't think that there is anyone else with that many fights. He's a legend. ก็ถ้าใครเป็นคนที่แบบติดตามเรื่องอะไรพวกเนี้ยที่แบบมีการแข่งขันอะไรเงี้ยก็อาจจะรู้จักเขาแต่เราส่วนตัวเราไม่ได้ตามไงเราก็เลยไม่ได้รู้จักอะไรเงี้ยข้อต่อไป number 7 ก็คือบัลแกเรียเคยส่งโฟกซอง Folklore song. โฟกลอซองขึ้นไปในอวกาศเหมือนไปเปิดในอวกาศอะไม่ใช่เข้าไปเปิดให้นักบินอวกาศนะแต่คือไปเปิดในอวกาศเลยทุกคนในปี 1977 How's the song นะ Can you like give us some example ได้ไหม Should I sing it? I cannot actually. I can play it from my phone. ไม่รู้ว่าจะโดน copyright หรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดแบบข้ามๆแล้วกัน like skip อะไรนะ Okay.ก็คือประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวขึ้นให้ละกันเผื่อใครอยากแบบว่าไปดูเพิ่มเติมว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเพลงที่เขาแบบส่งขึ้นไปในอวกาศเผื่อแบบคนนอกโลกเป็นอีกดาวเคราะห์หนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะได้ยินอันนี้เขาก็เลยส่งไปในปี 1977 นะทุกคน number 8 So number 8 is in Bulgaria is founded the oldest treasure in the world. Nearby Varna, which is a Bulgarian city on the seaside, it was founded a treasure that is more than 6,000 years old. Wow! Can you imagine? Yeah, it was founded in a mass grave. It was, I don't know, around 300 items and it was around 6 kg. Chai. ต่อไป next one เลยไหม Chai. next one Good eye. number 9 อันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากคือบัลแกเรียเป็นประเทศที่ประชากรลดลงรวดเร็วที่สุดในโลกทำไมอย่างนั้นอันนี้คือเราหาข้อมูลมาเนาะในปี 1989 ประชากรของบัลแกเรียมีอยู่ประมาณ 9 ล้านคน พอ 2017 ประชากรกลับเหลือแค่ประมาณ 7 ล้านคน ซึ่งหายไปประมาณแบบ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์อะ22% อะไรประมาณนี้ทุกคน แล้วไม่ใช่แค่นั้น องค์กรประชาชาติก็คือ UN อะเขาคาดการณ์ว่าในปี 2050 ประชากรอาจจะลดลงเหลือแค่แบบ 5.3 ล้านคนแค่นั้นเอง มีพูดด้วยว่าปี 2100 ประชากรอาจจะเหลือแค่ 3.5 ล้านคนเท่านั้น แล้วไม่ใช่เพราะว่ามีสงครามหรืออะไรนะทุกคน คิดว่ามันน่าจะมาจากแบบพวกทางด้านเศรษฐกิจที่แบบ There are many reasons. แต่ตอนนี้คือเหมือน in the future probably better because the economy is like start getting better ใช่ไหมล่ะ Because also the statistics that you're reading, like that we was around 9 millions in the 90s, is because we was under communism. And it was very hard for the people to go out of the country. And once we're in democracy, everyone is going out, and then we went through dark times with this democracy of people who just steal our money and a lot of corruption and mafia. And I hope a better future is coming. ก็ let's see นะทุกคน let's have a baby man so that we can help your country Let's go. Bye guys. last but not least ข้อสุดท้ายแล้วทุกคนก็คือ rose oil ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มาจากกุหลาบส่วนใหญ่แล้วมาจากบัลแกเรียทั้งนั้นเลยทุกคนบัลแกเรียเป็น the biggest producers of rose oil perfume
rose water Yeah. อะไรพวกเนี้ยผลิตภัณฑ์ที่มาจากกุหลาบทั้งหลายทุกคน 85% ทั่วโลกคือบอกได้เลยว่ามาจากบัลแกเรียเพราะว่าที่นี่ผลิตกันเยอะจริงๆทุกคนอาจจะรู้จักโยเกิร์ตแต่บัลแกเรียไม่ได้มีดีแค่โยเกิร์ตนะทุกคนกุหลาบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือ very good You done mine? วิดานแล้วก็นี่แหละ Actually, there are many other things that we can add to this, but we decided to be just 10. คือจริงๆมันมีอีกหลายอย่างที่น่าสนใจมากเลยนะทุกคนถ้าสมมติว่าใครสนใจลองหาอ่านดูหรือไม่ก็กด subscribe ให้เราก็ได้เราจะยังมีอีกหลายๆอย่างที่แบบอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักประเทศเล็กๆแห่งนี้ที่มันไม่ได้มีชื่อเสียงแค่โยเกิร์ต ที่มันไม่ได้มีชื่อเสียงแบบโด่งดังแค่โยเกิร์ตอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันยังมีอีกหลายๆอย่างที่น่าสนใจเราก็อยากมานำเสนอให้ทุกคนรู้จักประเทศนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยก็นั่นแหละประมาณนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นเราทำอะไรไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ถ้าสมมติว่าเราไปได้เรามีเวลาเราทำได้นู่นนี่เราก็จะพยายามทำให้ได้แบบตามที่ทุกคนอยากดูเนาะก็วันนี้ Wani, Rao Songkron, Kotula Pikon. Bye bye.